ไหนพร้อมกันได้ไหมสามพี่น้องก็คือน่ารักที่สุดเลยนะคะ น้องเกลพี่สายพิยุค่ะ และตอนนี้นะคะดาราสาวของเราก็กลับไทยแล้วนะเกลพี่สายหันมาเกลหันมาหน่อยเร็วหันมาแล้วกดพร้อมกัน1 2 3สอนน้องกดด้วยกลับถึงไทยแล้วนะคะดาราสาวของเราก็กิจกรรมแน่นค่ะและที่ประจำเลยนะคะก็คือการเดินช้อปปิ้งที่ห้างนะคะเพราะว่าทุกคนสามารถพบเจอน้องเกลได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปไม่เกินจริงเลยค่ะและวันนี้พี่ๆ FC นะคะก็มีโอกาสได้เจอน้องเกลของเราซึ่งน้องเกลของเราแต่งตัวน่ารักมากเลยนะคะไปเซี่ยงไฮ้นะประมาณ2 สัปดาห์กว่าหรือเปล่านะแอบไม่แน่ใจแต่กลับมาแล้วดูเป็นสาวสวยได้ค่ะทุกคนอาจจะเป็นเพราะชุดที่ใส่ก็ได้นะคะกิจกรรมที่ทำนะคะก็ยังคงเดิมค่ะและที่ไม่ทิ้งเลยก็คือของชอบของน้องเกลนะคะเพราะว่าคือถ้าเจอน้องเกลก็ต้องมีไอติมในมือนะคะครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะความน่ารักของน้องเกลแบบเบาๆพอให้พี่ๆ FC หายคิดถึงนะคะ